ปิดภาพบ้านติดริมทะเลพี่ตูนบอดี้สแลมที่อำเภอบางสะพานคบหาดูใจกันมานานถึง10 ปีค่ะวันนี้ก็ได้ทำให้แฟนๆนั้นได้เฮกันทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวเมื่อนักร้องหนุ่มมาดร็อกตูนบอดี้สแลมหรือว่าตูนอธิวราคงมาลัยค่ะได้ตัดสินใจขอแฟนสาวก้อยรัชวินวงศ์วิริยะแต่งงานในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาล่าสุดนะคะก้อยรัชวินก็ได้เผยให้เห็นถึงแหวนเพชรเม็ดโตที่หนุ่มตูนบอดี้สแลมนั้นได้มอบให้แทนใจพร้อมกับข้อความบนกราฟที่เขียนด้วยลายมือฝ่ายชายซึ่งอ่านแล้วนะคะงานนี้ทำเอาเธอนั้นถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆเลยล่ะค่ะแด่ก้อยขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่หนูทำให้พี่มาตลอดเกือบ10 ปีวันนี้เลยอยากชวนมาหัวเราะยิ้มกว้างๆแบบนี้ด้วยกันตลอดไปโดยสาวก้อยรัชวินนะคะได้เขียนแคปชั่นไว้ใต้รูปภาพนี้ว่า14 กุมภาพันธ์ 2020 แล้วค่ะไม่รู้จะพิมพ์แคปชั่นอะไรเพราะทุกอย่างอยู่ในการ์ดใบนั้นหมดแล้วขอบคุณสำหรับของขวัญวันวาเลนไทน์ที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะแฮชแท็กตขกตงลขอยืมแฮชแท็กพี่โดละกันนะสำหรับพี่ตูนของเรานะคะหลายคนคงรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าทั้งคู่มักมีโครงการวิ่งการกุศลเพื่อหาเงินเพื่อช่วยเหลือโครงการต่างๆมากมายที่เหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะต่างให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะว่าแล้วนะคะวันนี้เราจะพาไปส่องบ้านพักตากอากาศของพี่ตูนที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นบ้านพักติดริมชายหาดตัวบ้านเป็น2 อาคารด้านหน้าที่สนามหญ้ากว้างขวางเพราะพื้นที่หาดด้านหน้าค่ะเห็นแล้วน่าอยู่มากๆเลยล่ะค่ะวันนี้เราก็เลยจะพาไปชมบรรยากาศพับบ้านตากอากาศหลังนี้กันล่ะค่ะแต่ดูไปดูมานี้บ้านพักตากอากาศริมทะเลหลังนี้ก็น่าเป็นที่เหมาะไว้ฮันนีมูนเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าทางเรานะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งแล้วกันค่ะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ